สวัสดีค่ะวันนี้ Easy Food บายชยาจะมาชวนทุกคนทำซอฟต์คุกกี้ดาร์กช็อกโกแลตค่ะคุกกี้สูตรนี้นะคะเป็นสูตรคุกกี้สูตรนุ่มหนึบนะคะแล้วก็กรอบนอกนุ่มในค่ะไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราร่อนแป้งค่ะใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะตามด้วยเบกกิ้งโซดาและเกลือค่ะให้ร่อนส่วนผสมของแห้งเข้าด้วยกันนะคะก็จะมีแป้งเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือค่ะจากนั้นคนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะไปทำเนยนะคะเนยที่ใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะให้ใช้ไม้พายทำแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้เนยเนี่ยมีความอ่อนตัวค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะจากนั้นก็ใช้เครื่องผสมตีให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะไม่ต้องตีนานนะคะเราจะตีแค่พอให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะจากนั้นก็ปาดด้านข้างลงมารวมกองรวมกันค่ะจากนั้นใส่ไข่ค่ะเราใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะ1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะจากนั้นตีส่วนผสมของไข่และเนยให้เข้ากันค่ะไม่ต้องตีนานนะคะแค่ตีแค่ให้ส่วนผสมพอเข้ากันค่ะพอหยุดตีก็ให้ปาดด้านข้างลงมานะคะให้ส่วนผสมมากองรวมกันตรงกลางนะคะจากนั้นค่ะเราจะนำแป้งที่เราร่อนไว้ในขั้นตอนแรกนะคะมาร่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยแบ่งครึ่งเพื่อทยอยใส่นะคะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะที่เราแบ่งใส่2ครั้งนี่นะคะเพราะว่าจะได้คนได้สะดวกค่ะเราจะร่อนแป้ง2ครั้งนะคะเพื่อที่จะให้คุกกี้เนี่ยมีความเบาแล้วก็นุ่มหนึบนะคะในตอนที่ผสมแป้งนี้นะคะให้เราคนให้พอเข้ากันนะคะไม่ต้องคนนานค่ะจากนั้นใส่ดาร์กช็อกโกแลตค่ะเราใช้ดาร์กช็อกโกแลต 52% นะคะถ้าเพื่อนๆชอบแบบขมมากก็ใช้ช็อกโกแลตที่เปอร์เซ็นต์สูงมากกว่านี้ก็ได้ค่ะหลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะเราจะนำไปพักในตู้เย็น1ชั่วโมงค่ะหลังจากที่เราพักในตู้เย็นแล้วนะคะเราก็จะนำมาตักใส่ถาดนะคะเพื่อที่จะเตรียมเข้าอบค่ะนี้นะคะเราจะได้คุกกี้ทั้งหมด12ชิ้นค่ะเราจะอบด้วยไฟ160องศานาน 15-20 นาทีค่ะคุกกี้สุกออกมาแล้วนะคะตอนนี้เขาจะยังนิ่มอยู่นะคะให้วางไว้แบบนี้สัก 2-3 นาทีค่ะพอคุกกี้เซ็ตตัวแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากถาดแล้วก็นำมาพักให้เย็นบนตะแกรงนะคะถ้าเรานำออกจากถาดทันทีเนี่ยคือตอนนั้นเขาจะยังนิ่มอยู่ถ้าเรานำออกมาทันทีคุกกี้ก็จะเละนะคะนี่ให้ดูก้นนะคะถ้าสุกแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพักให้เย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันค่ะหลังจากที่คุกกี้เย็นแล้วนะเดี๋ยวเราเอาให้ดูเนื้อนะคะได้แบบนี้ค่ะมีช็อกโกแลตเยิ้มๆอยู่นะคะเนื้อผิวข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบเล็กน้อยนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีความนุ่มหนึบค่ะวิธีทานให้อร่อยนะเคล็ดลับก็คือให้นำไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็นำออกมาทานคุกกี้ของเราเนี่ยจะมีความนุ่มหนึบแล้วก็กรอบนอกนุ่มในมากค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ